สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังโฮลวีตนะคะสูตรนี้คลีนมากๆนะคะนุ่มเบามากๆค่ะวิธีทำไม่ยากเลยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนการทำช่อง YouTube หรือการทำวิดีโอของเปิ้ลนะคะสามารถกดปุ่ม YouTube Thanks ได้นะคะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะขั้นแรกนะคะเราจะมาทำแป้งเชื้อกันก่อนนะคะเปิ้ลใช้แป้งโฮลวีตนะคะแป้งโฮลวีตที่เปิ้ลใช้เนื้อประมาณนี้นะคะไม่ละเอียดมากนะคะจากนั้นนะคะยีสต์ค่ะผสมให้ยีสต์กระจายตัวเล็กน้อยนะคะน้ำค่ะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีไม่ต้องนวดนะคะผสมแค่พอทุกอย่างเข้ากันวิธีการพักแป้งเชื้อก็คือผสมเสร็จแล้วนำเข้าตู้เย็นนะคะ10-12 ชั่วโมงก่อนนำมาใช้หรือวางทิ้งเอาไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะให้ขนาดเนี่ยขยายเป็นเท่าตัวค่ะตอนนี้นะคะแป้งที่ผักไว้เขาก็ขึ้นฟูดีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามานวดแป้งกันเลยนะคะใส่น้ำค่ะลงในอ่างผสมค่ะตามด้วยแป้งเชื้อที่เราทำเอาไว้นะคะผสมให้กระจายตัวเล็กน้อยนะคะจากนั้นนะคะแป้งนำขนมปังค่ะแป้งโฮลวีตค่ะจะเห็นนะคะว่าสีเขาต่างกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเกลือค่ะด้านบนสุดเลยนวดไม่ยากนะคะนวดง่ายนะคะสูตรนี้แป้งไม่แฉะค่ะเริ่มหมดผงแป้งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนวดต่อด้วยมือนะคะพับดันพับดันพับนะคะนวดจนเนียนหรือขึ้นฟิล์มเลยนะคะสามารถนวดด้วยมือได้แล้วก็ถ้าใครมีเครื่องนวดแป้งสามารถใช้เครื่องนวดแป้งนวดได้นะคะแป้งแฉะเล็กน้อยแต่ว่าไม่เยอะนะคะเดี๋ยวนวดไปก็จะไม่ค่อยแฉะแล้วนะคะใครมีเครื่องนะคะก็นวดโจนเนียนโจนฟิล์มได้เลยนะคะมันก็นวดโจนเขาเนียนประมาณหนึ่งแล้วนะคะนวดด้วยฟาดด้วยสลับกันนะคะโจนแป้งเขาเนี่ยร่อนออกจากโถดีนะคะเป็นก้อนดีแล้วประมาณนี้นะคะเนียนดีแล้วระยะเวลาพักแป้งนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ถ้าอากาศร้อนนะคะแป้งขึ้นไวอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงถ้าอากาศเย็นนะคะแป้งขึ้นช้าอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วแป้งขึ้นเป็นเท่าตัวดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาออกมานะคะจะแบ่งเป็นก้อนโอเค60 กรัมนะคะทั้งหมด6 ก้อนนะคะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไล่ลมจะเห็นนะคะว่าแป้งเนี่ยไม่ติดมือแล้วหลังจากผักแป้งนะคะครึ่งกลมนะคะไล่ลมครึ่งกลมจากนั้นนะคะคลุมผ้านะคะพักให้กลูเตนคลายตัวนะคะสัก10-15 นาทีก่อนขึ้นรูปค่ะผักแป้งค่ะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะมาขึ้นรูปกันนะคะหยิบมา1 ก้อนนะคะรีดค่ะปรีดให้เขายาวประมาณคืบหนึ่งนะคะจากนั้นนะคะใคร
รจะใส่ไส้ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะเปิ้ลใส่ชีสนะคะจากนั้นก็ห่อธรรมดาห่อแบบนี้เลยนะคะแล้วเราก็เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยจากนั้นนะคะจะคลุกงาหรือไม่คลุกก็ได้นะคะเปิ้ลจะคลุกงา3ชิ้นแล้วก็ไม่คลุกงา3ชิ้นนะคะเปิ้ลคลุกลงไปเลยงาเป็นงาขาวที่คั่วแล้วนะคะนี่ก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยววางพักเอาไว้นะคะก่อนเรียงในถาดอบขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราวางเรียงบนถาดอบค่ะถาดอบที่เปิ้ลจะใช้ในวันนี้เป็นถาดอบบักเก็ตนะคะใครจะใช้ถาดอบธรรมดารองกระดาษซิลิโคนก็ได้นะคะนี่นะคะจากนั้นนะคะเราจะพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งรอบนี้อยู่ที่ประมาณ40นาทีนะคะถึง60นาทีนะคะพักแป้งค่ะตอนนี้นะคะขนมปังก็ขึ้นฟูสวยดีแล้วนะคะเตาก็วอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอบนะคะเราจะกรีดด้านบนค่ะเล็กน้อยนะคะใครจะกรีดหรือไม่กรีดก็ได้นะคะใช้มีดคมๆนะคะกรีดโอเคจากนั้นนำเข้าเตาอบได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนการทำช่อง YouTube หรือการทำวิดีโอของเปิ้ลนะคะสามารถกดปุ่ม YouTube Thanks ได้นะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนการทำวิดีโอของเปิ้ลนะคะอบสุกออกมาแล้วนะคะสวยน่าทานมากๆเลยนะคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะนุ่มเบามากๆนะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ